ในส่วนของ Big Data เทคโนโลยีนะครับเราดูกันว่าตัว Big Data เทคโนโลยีเหล่านี้มีอะไรบ้างนะครับตัว Big Data เทคโนโลยีตัวนี้ครับอันที่จริงแล้วนะครับถามมันคืออะไรครับมันเป็นการนิยามนะครับตัวเครื่องมือต่างๆทางด้านซอฟต์แวร์ครับมาทำงานร่วมกันครับเพื่อทำการวิเคราะห์ analyze นะครับประมวลผล process แล้วก็ extract นะครับทำการดึงข้อมูลสารสนเทศต่างๆครับจากข้อมูลที่มีความซับซ้อนอย่างมากนะครับและมีชุดข้อมูลขนาดใหญ่นะครับในระดับที่เครื่องมือหรือข้อมูลใช้ในการประมวลผลในปัจจุบันนั้นไม่สามารถทำได้นะครับหรือไม่มีทางที่จะดึงข้อมูลต่างๆเหล่านั้นออกมาได้อย่างครบ100%หรือตรงกับความต้องการของผู้ใช้ข้อมูลนะครับเราจึงมีความจำเป็นครับที่ต้องการใช้ตัว Big Data เทคโนโลยีเหล่านี้ครับมาใช้ในการประมวลผลข้อมูลนะครับและทำการวิเคราะห์นะครับข้อมูลปริมาณมากต่างๆเหล่านี้ก็ออกมาเพื่อประมวลผลในรูปแบบของ Real Timeทันเวลาทันใช้นะครับและนำไปสู่เรื่องของบทสรุปและการ predict หรือการทำนายนะครับเพื่อที่จะทำการลดความเสี่ยงนะครับขององค์กรหรือเพิ่มยอดขายรายได้ต่างๆให้กับองค์กรในอนาคตนะครับโดยนะครับหากเราทำการศึกษาตัว Big Data นะครับเราจะมักจะหมายถึงชุดข้อมูลที่ขนาดใหญ่นะครับหรือปริมาณมากโดยปกติแล้วครับข้อมูลนะครับจะประกอบไปด้วย3รูปแบบนะครับได้แก่ข้อมูลที่มีโครงสร้างข้อมูลกึ่งโครงสร้างนะครับและข้อมูลที่มีโครงสร้างที่แน่นอนนะครับข้อมูลที่มีโครงสร้างนั้นได้แก่ข้อมูลอะไรบ้างครับก็คือข้อมูลที่รับการจัดเก็บอย่างมีรูปแบบชัดเจนนะครับเป็นระเบียบนะครับแล้วก็สามารถนำไปใช้ในการวิเคราะห์ได้ทันทีอย่างเช่นข้อมูลที่เก็บอยู่ในตาราง spreadsheet อย่างเช่น Excel นะครับหรือข้อมูลที่ถูกจัดเก็บอยู่ในฐานข้อมูลนะครับขนาดใหญ่อย่างเช่นฐานข้อมูลOracle ฐานข้อมูลMySQL ต่างๆนะครับต่อมาครับข้อมูลที่เป็นลักษณะของกึ่งโครงสร้างหรือตัว Semi Structured Data นะครับก็อย่างเช่นเป็นชุดข้อมูลนะครับที่มีการจัดเก็บเป็นรูปแบบนะครับอย่างมีระบบอยู่เพียงส่วนหนึ่งนะครับเราเองสามารถทำการสืบค้นนะครับหรือนะครับหาข้อมูลได้จากแท็กข้อมูลที่อยู่ภายในนะครับอย่างเช่นในเว็บเพจหรือเว็บไซต์จะมีคำสำคัญของเพจเราสามารถทำการสืบค้นและหาข้อมูลจากเพจต่างๆเหล่านั้นออกมาได้นะครับต่อมาครับข้อมูลที่ไม่มีโครงสร้างแน่นอนหรือ unstructured data นะครับหมายถึงข้อมูลที่มีลักษณะเป็นยาวๆไม่มีการแบ่งวรรคแบ่งตอนหรือยากการทำความเข้าใจในเบื้องต้นอย่างเช่นข้อความเสียงรูปภาพหรือวิดีโอครับทีนี้ก็จะมีการนำตัวข้อมูลต่างๆเหล่านี้นำมาใช้งานนะครับโดยบางองค์กรครับอาจจะสามารถใช้ประโยชน์ได้จากข้อมูลนะครับที่มีเนี่ยนะครับไม่ต้องการข้อมูลปริมาณมากครับแต่เขาต้องการเข้าใจข้อมูลเชิงลึกว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับหน่วยงานของเขาหรือพฤติกรรมผู้บริโภคของเขาเองครับเพื่อได้มาซึ่งข้อมูลอินไซต์นะครับจะนำไปสู่นะครับการทำความเข้าใจใหม่ๆที่เราไม่สามารถพิสูจน์หรือเห็นได้ด้วยตานะครับเราจะทำการรวบรวมวิเคราะห์เพื่อจะนำไปสู่การนำเสนอรูปแบบของที่เป็นภาพและเข้าใจอย่างชัดเจนนะครับนำไปสู่การวางแผนนะครับการจัดเก็บต่างๆเหล่านี้ครับจะมีผลต่อองค์กรเช่นการจัดเก็บข้อมูลวัตถุดิบข้อมูลเครื่องจักรกระบวนการรวมไปถึงข้อมูลผลผลิตการขนส่งนะครับโดยข้อมูลต่างๆเหล่านี้ครับสามารถที่จะนำมาใช้ในการวิเคราะห์ข้อมูลนะครับและวางแผนการประมวลผลหรือการดำเนินงานขององค์กรได้ตลอดเวลานะครับโดยปกติแล้วครับตัว Big Data นั้นครับจะแบ่งออกเป็น3ประการหลักครับโดย3ประการนี้จะเป็นโครงสร้างพื้นฐานของ Big Data ก็คือ Volume ครับเรื่องของปริมาณนะครับ Variety ในเรื่องของความหลากหลายครับ Velocity ครับเรื่องของความเร็วนะครับต่อมานั้นนะครับมีการคิดวิเคราะห์นะครับคุณลักษณะเพิ่มเติมเข้ามาอีก3ประการเพื่อจะทำให้การประมวลผลข้อมูลที่เป็น Big Data นั้นมีปริมาณคุณภาพที่สูงมากขึ้นครับซึ่งเมื่อยิ่งข้อมูลเหล่านี้ครับครบตามองค์ประกอบทั้ง6องค์ประกอบนี้นะครับใน6ประการนี้เรียบร้อยแล้วเนี่ยเราจะพบว่าข้อมูลที่นำมาใช้นั้นครับสามารถที่จะทำการวิเคราะห์นะครับและนำมาซึ่งข้อมูลเชิงลึกนะครับกับองค์กรของเรานะครับเรามาทำความรู้จักใน6ประเด็นต่อไปนี้ครับในเรื่องของวอลลุ่มก่อนครับหรือปริมาณหมายถึงหากหน่วยงานของเราหรือองค์กรของเรานั้นมีข้อมูลที่มากพอนะครับสามารถที่จะนำข้อมูลต่างๆเหล่านี้มาวิเคราะห์เพื่อจะหาความรู้เชิงลึกได้ครับโดยข้อมูลที่เรามีอยากจะเป็นเรื่องของเพศอายุของข้อมูลลูกค้านะครับหรือเราสามารถที่จะนะครับหาข้อมูลอื่นๆนะครับเกี่ยวกับพฤติกรรมการใช้ข้อมูลการกดลิงก์กดไลค์ต่างๆเนี่ยครับเราสามารถนำมาหาพฤติกรรมและสามารถจะนำมาประมวลผลข้อมูลได้หากข้อมูลของลูกค้าที่เรามีอยู่นั้นมันไม่มากพอนั้นนะครับมันจะส่งผลให้ผลของการทำนายหรือการวิเคราะห์นั้นจะไม่มีความแม่นยำนะครับต่อมาครับประเด็นที่2เรื่องความหลากหลายหรือ variety นะครับ
จะหมายถึงว่าข้อมูลที่เป็นลักษณะของ Big Data นั้นนะครับจะมีความหลากหลายหลายประเภทไม่ว่าจะเป็นข้อมูลที่เป็นแบบมีโครงสร้างนะครับแบบกึ่งโครงสร้างหรือแบบไม่มีโครงสร้างครับหากเราต้องการที่จะประมวลผลข้อมูลต่างเหล่านี้เราจำเป็นที่จะนำข้อมูลต่างเหล่านี้ทุกๆรูปแบบครับมาประมวลผลร่วมกันเพื่อทำอย่างไรล่ะที่เราจะสามารถประมวลผลต่างๆเหล่านี้เข้าด้วยกันได้นะครับนั่นก็คือเรื่องของ variety หรือความหลากหลายของข้อมูลนะครับต่อมาครับเรื่องของความเร็วนะครับหรือ velocity นะครับในเรื่องของความเร็วนี้จะหมายถึงว่าเมื่อเรามีข้อมูลปริมาณมากแล้วครับเป็นไปได้ไหมครับที่การประมวลผลข้อมูลนั้นสามารถให้ผลลัพธ์หรือวิเคราะห์ได้ข้อมูลแบบเรียลไทม์นะครับถ้าเป็นสมัยก่อนการประมวลผลข้อมูลนั้นใช้เวลานะครับอย่างเช่นมีการสรุปยอดการใช้บิลลิ่งหรือการใช้โทรศัพท์หรือข้อมูลของเครือข่ายโทรศัพท์เราจะพบว่ากระบวนการประมวลผลข้อมูลนั้นจะใช้เวลาในการประมวลผลบิลลิ่งถึง2 อาทิตย์หรือ3 อาทิตย์กว่าหน่วยงานหรือองค์กรนั้นจะทำการออกบิลลิ่งได้นะครับแต่ในปัจจุบันนั้นกระบวนการในการออกบิลลิ่งนั้นเมื่อตัดรอบหมดวันปุ๊บเราสามารถจะนำข้อมูลบิลลิ่งต่างออกมาแสดงผลได้เลยทันทีนะครับนั่นก็คือเมื่อเรามีข้อมูลที่มากขึ้นแล้วมีการประมวลผลที่ลักษณะของ Big Data แล้วความเร็วจะมีความสำคัญกับการประมวลผลข้อมูลนะครับต่อมาครับความถูกต้องของข้อมูลครับความถูกต้องของข้อมูลนี่คืออะไรครับข้อมูลที่จะนำมาประมวลผลนั้นจะต้องมีความน่าเชื่อถือและมีความถูกต้องเราต้องมีการตรวจสอบที่มาของข้อมูลก่อนครับอย่างเช่นคอนเซปต์เดิมของการประมวลผลก็คือการแบกอินการแบกเอาท์ครับนั่นหมายความว่าหากเรามีข้อมูลที่ถูกต้องนะครับนำมาใช้ในการประมวลผลแล้วผลที่ได้ของการวิเคราะห์ข้อมูลก็จะถูกต้องเช่นกันนะครับต่อมาครับในส่วนของ value ก็คือคุณค่าครับข้อมูลต่างๆที่นำมาใช้นั้นนะครับจะต้องเป็นข้อมูลที่มีประโยชน์นะครับและมีความสัมพันธ์กันในเชิงธุรกิจไม่ใช่ว่าเรามีข้อมูลปริมาณมากหลายๆที่หลายๆแหล่งมาประกอบกันแต่เมื่อประกอบกันแล้วข้อมูลเหล่านี้กลับไม่ได้มีส่วนช่วยอะไรเลยในการประมวลผลนะครับเราเองครับจะต้องทำความเข้าใจนะครับในส่วนข้อมูลกับว่าไม่ใช่ทุกๆข้อมูลที่เราเก็บจะนำมาใช้ในการวิเคราะห์หรือประมวลผลในรูปแบบของ Big Data ได้ครับหากเราต้องการที่จะเพิ่มขีดจำกัดหรือขีดความสามารถในการประมวลผลหรือในการเรื่องต่างด้านการตลาดของหน่วยงานแล้วนะครับเราจะต้องรู้ว่าข้อมูลชุดไหนเป็นข้อมูลที่มี value และสามารถนำมาช่วยในการวิเคราะห์แล้วหาประโยชน์มันออกมานะครับต่อมาครับเรื่องของความแปรผันนะครับหมายถึงว่าข้อมูลนั้นจะมีการเปลี่ยนแปลงเป็นรูปแบบต่างๆตามรูปแบบการใช้งานครับเราสามารถนำข้อมูลชุดเดียวกันมาดูได้ในหลายมิติครับเราสามารถที่จะนำรูปแบบต่างๆนี้จัดเก็บได้มากกว่าหรือมีการจัดเก็บที่แตกต่างนะครับข้อมูลก็อาจจะแตกต่างกันออกไปเมื่อจากแหล่งข้อมูลที่แตกต่างกันเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเรานำข้อมูลต่างๆเหล่านี้ที่มีความแปรผันกันมาวิเคราะห์รวมกันเราจะต้องทำความเข้าใจและวิเคราะห์เชิงลึกว่าข้อมูลต่างๆเหล่านี้มีความสัมพันธ์กันอย่างไรนะครับจากนะครับที่อธิบายมาข้างต้นนี้ก็คือในเรื่องของคุณลักษณะของตัว Big Data ซึ่งประกอบไปด้วยนะครับ6V เข้าด้วยกันซึ่งได้แก่ตัว value นะครับซึ่ง volume ก็คือปริมาณ variety คือความหลากหลาย velocity คือความเร็วนะครับ veracity คือความถูกต้อง value คือคุณค่านะครับแล้วก็ variability ก็คือเรื่องการแปรผันได้ของข้อมูลนะครับ